ขึ้นครับมือขึ้นครับปังครับโต ดูน้องเตะเนี่ยดูน้องเตะ ครับสองครับขึ้นมาครับปังโตปังดีปังครับโตตรงครับแทงขึ้นข้างดีลูกไว้ดีครับเยี่ยมสองครับบังครับโตข้างดีเดินมา1 2ครับขึ้นครับขวาครับขึ้นครับมือเดินมาปึ๊บข้างดีต่อยครับปึ้งขึ้นข้างไม่มีสะเทือนมันเป็นคนเล็ก4มาเร็ว นั่งดูน้องเตะเนี่ยดูน้องเดี๋ยวเตะ 4 ดูน้อง 1 2 3 4ปึ๊บข้างดีแรงหน่อยปั๊บต่อยปั๊บขึ้นปั๊บเตะขาปั๊บขึ้นปั๊บดี4 มัดปังปึ๊บข้างดีลงเลย10 ทีสิครับพี่เพื่อนลงไม่สั้น พ่อวิทย์เป็นเพื่อนน้องได้ไหมอ่ะพ่อวิทย์เป็นเพื่อนน้องได้ไหมอ่ะ ได้ เพื่อนเดี๋ยวเขาจะ วิทย์เดี๋ยวก็ เร็วมา เดี๋ยวเราใช้ฟูด แค่อินไฟนัมเบอร์21 ไปทำแบบ21 21 ไฟ so he has 10 ที โฟร์สาม 10 ทีเร็ว โฟร์ไฟ เร็ว ลงไป ย่านัมเบอร์21 ไฟทุก ไม่พอนะไปเงินจับเลยเร็วก่อน น้ำเนี่ย เอาน้ำไปไหน มา ร้อยลงลูกมาทำไมไป ถ่ายกี่อันเนี่ย เดี๋ยวพอ ใช่ ถ่ายไปเรื่อยเลยนะ หายเหนื่อยหรือยังโอเคยังออกแรงนะทุกดอกต้องแน่นและเร็ว หัวใหญ่เตียง พอจะเยี่ยมย่าพ่อเหรอ ว่าหลานตัวเอง ศูนย์เบี้ยวอายุ มันพี่กินอย่างนี้กัน แบบมาไว้ยับขึ้นต่อยข้ามขึ้นข้ามสวยเลย1 2ปั๊บขึ้นปั๊บ2 ทีปั๊บบังปั๊บโตข้ามดีโตแล้วปุ๊บขึ้นข้ามดีเยี่ยมแข็งแรงด้วยตรงนี้ปึ๊บข้ามทีหน้าปั๊บดีทีหน้าปั๊บดีเตะข้ามดีเยี่ยมถึงมาจิ้มปุ๊บฟันปั๊บจิ้มปั๊บทำเลยแต่หน้าไว้แทงปึ๊บแต่หน้าไว้แทงจิ้มไปเอาให้ตายปึ๊บข้ามดีเดินมายับข้ามต่อยข้ามมือขึ้น เฮ้ยตบแรงวะ ขาตบดี ใช่ ปั๊บดีข้างดีขึ้นข้างดีแล้ว เอ้ยเยี่ยคุณนึกว่ากลับแล้ว ปั๊บขึ้น ไปไหนมาเนี่ย ปั๊บทีหน้าปั๊บจีบหน้าด้วยเหรอ แรงปั๊บเดินมาเตะปุ๊บปั๊บตัดโต้ปั๊บตัดโต้ปั๊บดี1 2ปั๊บขึ้นปั๊บขวาตรงไม่แม่นขวาตรงปั๊บขึ้นปั๊บดึงจังหวะ2ก้าวขาดึงปั๊บขึ้นข้ามดีดึงปั๊บดึงไม่ทันตบไปตายปุ๊บขึ้นข้ามดีเดินมา2ปั๊บข้ามช้า2ปั๊บดีตัดมือไว้1ปั๊บดี1 2ปั๊บ4 มัด1 4 1 2 3 4ปุ๊บข้างบังปั๊บโตข้างดีเดินมาจิ้มเลยจึ๊กขวางไว้แทงเสียบโกงจิ้มปุ๊บปั๊บดีต่อยปั๊บบัง ตรงในตำรา ปั๊บ แสงเลยเนี่ย
สอง ตำราเลย พับขึ้น ในตำรามีตำราบอกว่ามวยมันเป็นยังไงถึงเก่ง เออ เหมือนช้างอะช้างเรียกอะไรนะช้างอะไรวะ ช้างในฝูง มีสิทธิ ช้างเฮียอะไรไม่เล่นไม่ดูอะไรเลยช้างในฝูง คนดีๆหนึ่งสองไม่ยอมกันตีมากหนึ่งสองสามสี่ห้ามึนเลยดอก ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ห้า ไอ้นี่มันยอดมวยอัตโนมัติอย่าลงเลยไอ้ตัวนี้นะ เฮ้ยก่อนเชือกอ้าว เฮ้ยทำสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลง เฮ้ย 10ที มันซ้อมอย่างนี้ใครต่อยไฟสองใครก็ไปต่อยกับมันเนาะนี่ พ่อ เนาะ หนูได้พ่อ สู้ได้หรอ ลงเลย10ที พร้อมได้ไหม ไม่ได้ลงเลย หนึ่ง แรงมันตายห่า สองคนนี้กันอีกด้วยกันอีก ซ้อมตัวนี้เอาแป๊กเยอะผม ไอพอดนั่งงงงอะไอพอดมึงนั่งดีๆดินั่งดี เตะได้ไหมมือได้เบอร์กี่อย่าง มึงเก่งจังวะต้องไม่ เจ็ด มันโดนแบบไอ้บีพวกไอ้บีโดนเงี้ยไอ้พอทอมันถึงทนได้ไงมันโง่ก็จริงแต่ทนได้แข็งแรง โอเค ถ้าไม่พูดมันยังเก่งได้พี่จะบอก เฮ้ยแต่พวกนั้นมันไม่ดูในตำราแล้วบูเฮงลักษณะไม่ได้ตรงในตำรา แต่เนี่ยตรงในตำรา เต็มที่ก็ต่อย3 ยกกันเนาะ ๆด้วย แพ้มวยเด็กต่อย3เนาะ2 เขา2 เฮ้ยนี่อยู่ได้ ยก แล้ว 3 ยกไปก่อน แล้วไงต่อแล้ว เดี๋ยวนี้มันจัดยากด้วยถ้าจัดมวยดีๆยาก ใจเย็นลูกใจลึก พาไปสลักกับพัดอ่ะ กลับบ้านกันหน่อยแล้ว ใคร ไว้ จะต่อยด้วยลุงว่าต่อยประมาณ3 ไฟหาตัวต่อยไม่ใช่เราแบกแม่งเลย3 โล 4 โลแบกเลย มาเรียง ๆซึ่งอะไรกันต่อ พออะไรอ่ะ เขาดู ลุงว่าอะไรลูกบ้านไหนครับ ชื่อแล้วไงมาลุกขึ้น พ่อยืมกระเป๋าให้หน่อยเร็ว ลุกขึ้น พ่ออะไรนะ เร็ว ไม่พอแล้ววะ กำลังจะขึ้นป .1 เร็วลุกขึ้น แม่เดี๋ยวยุบพออะไรนะ บ้านสาม มวยพ่อไม่บอกนะพ่อไม่บอกปั๊บขึ้นปั๊บลึกปั้งแรงดิก้าวเตะดิเอาไม้ก้าวมาเตะดิปั๊บนั่นแหละปั๊บขึ้นปั้งดีทีจึงบึ๊บปั๊บดีปั๊บขึ้นปั้งต่อยปึ๊บขึ้นปั๊บดี2 ทีมาปั๊บปั๊บไม่เอาไม่หลักไม่เอา2 ทีมาปั๊บปั๊บหมดแรงนี่ว่าปั๊บขึ้นปั๊บดี ขึ้นนี่ขึ้นทุกยอด อย่าเอาไปตรงนี้ ในของนี้ไป ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั๊บ ขึ้นนี่ โอ้มันสุดยอดเลยไอ้จิ๋มแรงนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยปั๊มนี่เอาดิเอาดิเอาดิ ปั๊บพี่แขนนะ เอาดิเอาดิเฮ้ยอย่าเช็ดขาอย่า คอยเอวคอยเอว เอาเลยเอาเลยเอาเลยแรงดิมา พ่อ เร็ เตะ ว แรงโบดบอกพ่อ มันสบายอยู่มันก็เตะแรงเตะเบา วางก็อย่างนี้แหละตาแม่คืออย่าสมอยมา ๆไอสัตว์จะซ้อมไม่ได้ ไม่เจ็บหรอกอยากพอคนพูดปุ๊บเจ็บปั๊บปุ๊บเลยแหละ ไอ้ปิงอ่ะพอลมปุ๊บทักปุ๊บเจ็บ เออ ปั๊บตั้งดีปั๊บขึ้นตั้งดีทีก้าวเตะแล้วปึ๊บดูก้าวเตะทีปั๊บกระโดดทีดีปั๊บทีหน้าปั้งทีหน้าเร็วๆทีหน้าปั้งการสับชกทีหน้า ขอร้องคอไม่คอไปเยียงยัดมือคอไปเยียง กรรมการสั่งชกปุ๊บเดินเข้าไปก้าวขีดผ้าแม็กเลย ลูกกูมาใช้มาไอ้สัตว์ แล้วพอดีพ่อโดนก้านคอหนูไปที ผมประจานไม่เลยมันสับชกแล้วเร็วทีหน้าป้านี่เอาลูกอื่นไม่ใช้สับชกแล้วเทปป้า ไอ้เหี้ยกูขึ้นไปจนแม่งลงมาถามกูว่าเฮ้ยทำไมมึงต่อโชกมึงต้องถีบหน้ากูวะว่าไอ้สัตว์ ขอพักก่อน ไปลงเลย10 ทีก่อนพักลงเลยจบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้น เอาเลยพอบ้าง ลูกกูเบาๆแล้วมึงไปสัตว์โต้แรงขนาดนั้น ผมขึ้นมา นั่นแหละมันก็ใจเย็นๆกว่าวันแรกไอ้สัตว์ เร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไปพา บอลมา พอไปเร็วลุกขึ้นเร็วๆรวมเลย